สอบถามเข้ามากันเยอะมากเลยเนาะว่าเนี่ยค่ะคืออยากจะทราบว่าจมูกของหนูเนี่ยใกล้จะทะลุหรือยังจมูกอย่างเงี้ยต้องการแก้ไขไหมเนาะวันนี้ก็คือรู้สึกว่าท็อปิกเนี้ยมันก็เป็นท็อปิกหนึ่งเลยที่คนให้ความสนใจแล้วก็อยากจะประเมินตัวเองเบื้องต้นได้นะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยสามารถประเมินตัวเองเบื้องต้นได้เนาะแล้วก็ได้รับการแก้ไขที่มันรวดเร็วแล้วก็ถูกต้องนะคะมันก็จะทำให้เราไม่เสียโฉมอ่ะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยไม่รีบแก้ไขปล่อยให้จมูกมันบางมากเนื้อมันมีความบางมากหรือมีความแตกต่างหรือเกิดการทะลุหรือแก้ไขได้ยากแล้วอย่างเงี้ยค่ะนะมันทำไปมันก็จะไม่สวยคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยค่ะอยากฟังเรื่องอะไรส่วนเรื่องแรกที่เราจะพูดก็คือวันนี้คือ4สัญญาณของจมูกที่ใกล้ทะลุหรือจมูกที่จะต้องรีบแก้ไขนะคะสัญญาณที่1ถ้าเราเนี่ยเป็นคนที่เสริมจมูกอยู่นะคะแล้วเรารู้สึกว่าจมูกเราเนี่ยตึงมากๆหรือตรงบริเวณปลายเนี่ยมันเริ่มเห็นเป็นลักษณะของซิลิโคนนะคะหรือว่ามีความแบบเหมือนผิวมันไม่เรียบอ่ะมันมีแบบเป็นหัวตุงออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยต้องรีบแก้ไขโดยด่วนเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นกับคนที่เป็นเนื้อหนาค่ะเพราะว่าคนที่จมูกชมพู่เนื้อหนาแล้วก็เนื้อแข็งนะคะพอเราเนี่ยใส่ซิลิโคนไปแล้วเนี่ยแล้วซิลิโคนมันยาวเกินไปหรือไซส์มันเนี่ยไม่พอเหมาะกับจมูกของเรามันจะทำให้มีส่วนหนึ่งนะคะสมมุติว่าจมูกปลายจมูกเราควรจะกลมมนแบบนี้เนาะมันยื่นออกมาอย่างเงี้ยยื่นออกมาเป็นตุ่มเล็กๆซึ่งไอ้ตุ่มนั้นน่ะมันคือหัวของซิลิโคนแต่ว่าตอนแรกมันจะยังไม่ทะลุก่อนจนตุ่มเนี่ยมันเริ่มบางไปเรื่อยๆก็อาจจะมีการช้ำเขียวม่วงอันนี้เนี่ยแปลว่าใกล้แล้วนะใกล้จะออกมาแล้วก็อันเนี้ยถ้าสมมุติว่ามันเห็นเลยว่าซิลิโคนเนี่ยมันยื่นออกมาเกินจากปลายจมูกเกินจากเนื้อจมูกของเราธรรมดาเนี่ยให้มาปรับลดขนาดโดยด่วนนะคะปรับกับคุณหมอคนเดิมหรือปรับกับคุณหมอคนไหนก็ได้แต่ว่ามันต้องรีบแก้ไขนะคะซึ่งพอแก้ไขปุ๊บทุกอย่างมันก็จะเป็นเหมือนเดิมกลับเข้าสู่สภาพเดิมเนื้อของเราสามารถที่จะยืดหดเข้ามาได้นะคะแต่ถ้าสมมติว่ามันเป็นนานๆมากๆเป็นนานเกินไปแล้วอย่างเงี้ยซึ่งเนื้อของเราเนี่ยมันจะหดกลับไม่ได้แล้วเนื้อมันเกิดความหนาบางที่ไม่เท่ากันหลังจากนั้นเราไปปรับมันเนี่ยเนื้อตรงส่วนนั้นมันก็จะบางซึ่งจะทำให้เกิดดีเฟกต์ตรงบริเวณปลายจมูกทำให้ปลายจมูกมันมีการบุ๋มหรือมีการแบบดูบางกับหนาไม่เท่ากันนะคะซึ่งมันจะไม่สวยมากๆเลยนะ